สวัสดีครัสวัสดีครับยินบดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช anel แฟนบออ่ายเวลคัมทุกคนครับพาร์ทที่การทำ recap นะครับของ Final EP When Oranges Fall นะครับต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยเย่เฮ้ EP Final จบนะจ๊ะแล้วนะจ๊ะจบแล้วนะจ๊ะจบแล้วทุกคนอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานเนาะกับเรื่องนี้ถูกต้องโอ้โหใน EP 1มี12 EP ด้วยแล้วก็มีคอนเทนต์พิเศษอีกนะครับที่ได้ไปพูดไปคุยแล้วก็ไปเล่นเกมกับน้องๆเนาะ ใช่ใช่แล้วโอ้โหเฮ้แฮปปี้อ่ะอ่ะทุจริงกคนก่อนอื่นก่อนใดต้องโต๊ะจีนแล้วมะ อ่าโต๊ะจีนกันหน่อยทางนี้ค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับถูกต้องแก๊งพี่โกคืออ่ะพอพูดถึง Final EP เนาะแล้วเราพูดว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นแบบ slice of life แล้วก็มีเรื่องของ coming of age เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเป็น Final EP ที่ทำให้เราเห็นภาพชองของซีรีส์เรื่องนี้จริงๆอ่ะในอืวันที่มไอเด็กม .4 แก๊งนั้นมันโตขึ้นมาจนวันเนี้ย เหมือนเราว่าการเล่าเรื่องของซีรีส์อ่ะเขาเล่าให้เราเห็นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราเลี้ยงผ่านหน้าจอ เราเรียกว่ามัน ใช่เหมือนเราเลี้ยงเด็กแก๊งเนี้ยผ่านหน้าจอมาแล้วพอวันเนี้ยที่เขาโตถูกขึ้นอ่ะมันอิ่มเรารู้สึกเหมือนแบบเรามีความสุขจังเลยอ่ะเราภูมิใจจริงกับตัวละครเหล่านี้จังเลยอะไรเงี้ยจริงนี่เราอยู่เก่งกับการเราเติบโตของเขาไงอันเนี้ย อยู่ตั้งแต่อ้อแอจนกระทั่งใส่คลุยอ่ะถูกอันนี้คือต้องชื่นชมทั้งแบบทีมงานผู้กำกับทีมบทที่แบบทำให้เรารู้สึกได้มากขนาดนี้เลยนะอืมแล้วคือเชื่อน้องๆเขาเล่นได้ว่าเล่นกันชัดด้วยอืมเชื่อได้ว่าทุกคนมีอารมณ์ร่วมนึกออกอืป่ะมมันมีประสบการณ์ร่วมกันทุกคนช่วงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตของแต่ละคนแล้วมันผูกพันกับตัวละครมากอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แค่เราผูกพันกับตัวละครอะแต่ว่าตัวละครอะพาเราย้อนกลับไปให้เราภูมิใจในตัวเองด้วยอะเพราะว่าคือช่วงวัยของตัวละครแล้วก็ช่วงยุคที่เขาใช้ชีวิตอะมันคือช่วงชีวิตของวัยพวกเราอะแล้วเหมือนเราได้กลับไปมองย้อนชีวิตของเราในช่วงนั้นอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย อืแล้วมันก็ได้มแบบเปรียบเทียบเราไม่ได้แค่ภูมิใจไปกับแก๊งเนี้ยแต่เราก็ได้เห็นโมเมนต์ว่าเราก็เคตอนนั้นเรายผ่านโมทำอะไร เมนต์นั้นนะแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเราเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยกูก็เอาตัวรอดมาได้แล้วนะเออดีจังเลยอ่ะมันก็มันฉันว่ามันเป็นเพราะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนเพื่อนคนอื่นน่ะดูอืมแล้วจะรู้สึกยังไงเนอะแล้วแต่ประสบการณ์เนอะอืมแต่เราในฐานะที่เราดูแล้วเราด้วยอายุอานามเราเท่านี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าการที่เห็นพวกแก๊งเนี้ยกลับมาบ้านวันปีใหม่เฮ้ยเราเหมือนกับพ่อแม่พ่อแม่มันที่เรารอการกลับมาของเขาพอกลับมาแล้วแบบเฮ้ยดีใจเราภูอืมมิใจในตัวเขาเราก็จะเป็นเหมือนแม่โกที่แบบเธอนี่ลูกชายฉันกอันเนี้ยลับมาแล้วอ่ะถึงบอกว่าประสบการณ์ร่วมเว้ยเพราะเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็ไม่เคยได้อยู่เขาดาวน์กรุงเทพเลยตอนเรียนหนังสือมหาลัยอ่ะเพราะกลับบ้านตลอด อืก็จะฟีลนี้แหละมเดี๋ยวไปตลาดกับแม่เดี๋ยวไปนี่กับแม่เดี๋ยวไปนู่นกับพ่อเดี๋ยวอยู่เฮ้ยแต่อย่างนั้นมันภูมิใจเนาะเราเหมือนอืมเป็นพ่อแม่โกจริงๆอ่ะเราภูมิใจเออแบบอยากอวดอ่ะกลับมาแล้วเราก็ดีใจเราอยากอวดแล้วเราอยากจัดงานแบบนี้คือถ้าเราเพราะว่าเรากลับมาในฐานะเด็กอ่ะเราก็จะบอกอะไรเนี้ยอะไรขอเองเด็กแต่กลับมาในเนี่ยแต่กลับมาในใชถ้าเราเป็นผู้่ปกครองอ่ะลูกกลับมาอู้วันนี้มันกลับมาจากกรุงเทพมาแล้วเดี๋ยวดูสิถูเนี่ยมันก ไปเรียนนั่นมาเนี่ยดูสิมันปี 4แล้วเนี่ยมันจะรับปริญญาแล้วใแล้วเราดจะมีฟิลทั้งสองแบบเพราะว่าๆเรามีฟิลที่เราเป็นเหมือนโกด้วยเออเวลาเอเรากลับบ้านอเราก็จะแบบอย่างอยาเงี้ยกนอนตื่นสายอ่ะคือเอว่าอแล้วก็จะมีฟิลของพ่อแม่ที่ปัจจุบันที่เราจะรู้สึกกับอืมโกจริงๆในเรื่องมันก็เลยอืมอินทั้งสองฝั่งเลยสำหรับเรานะใช่แต่ไม่รู้จริงว่าแบบคนอื่นที่ดูซีรีส์อยู่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านแบบฝั่งโตฝั่งพ่อแม่อาจจะมีฝั่งเดียวอะไรอย่างนี้ก็แล้วอืมแต่ คือพอเรามาดูเรื่องเนี้ยมันทำให้เราแอบย้อนคิดว่าบางทีแบบอินโทรเวิร์ตเนาะไม่อยากออกไปเจอใครแต่ว่าบางทีเราก็ต้องยอมเอ็กโทรเวิร์ตหน่อยเพื่อความภูมิใจของเขาอ่ะ ใช่เขาอยากอวดอ่ะเขาอยากแบบบอกให้โลกรู้เขาภูมิใจในตัวเรานะสิ่งที่เขาทำอยู่ถูก เออคือตอนนั้นเราไม่รู้สึกหรอกเรารู้สึกแค่แบบจะอะไรกันนักกันหนาเออ
ไม่อยากไม่อยากไปทำไมแล้วคือกลับไปแล้วมาก็ขอนอนไปนั่งคุยแผ่อยู่เฉยอืมๆหรือว่าไม่ได้อะไรก็ได้ก็ไม่เออได้ไปก็ก่อนไปแวะก็เข้าใจไงร้านนั้นแวะร้านเอนี้แล้วก็ไปนั่งอคุยอยู่นั่นน่ะอะไรเงี้ยแล้วก็คุยไปนะคุยเรื่องอื่นนะไม่เกี่ยวกับกูละแต่แต่แล้วคือ ตนต้องไปอยู่แล้วคือยุคนั้นน่ะยุคเราอ่ะเหมือนกับยุคโกเนี่ยมันไม่มีมือถือให้เราหาอะไรทำก็คือใช่การไปนั่งคือไปเราก็นั่งเฉนั่งฟังยๆอะคือนั่ง ต้องเอาVCDมาเปิดหรืออะไรหรือไปข้างนอกเนี้ยอะไรเป็นไหมคือ VCD คะอะไรคือ VCD คะเอาวีไม่ไม่ซีดีไปทำอะไรหมายความว่าเป็นไหมที่เวลากลับบ้านอ่ะตอนอืมเด็กๆพ่อแม่ใช้ให้ไปซื้ออะไรอ่ะเราจะต้องไปซื้อแบบนั้นเหมือนเดิมอ๋อเคยไหมเป็นไหมประมาณว่าไอ้อย่างของฉันอย่างเงี้ยเด็กๆนะกงจะให้ไปซื้อเชียงชุนอือหือกลับบ้านทีไรฉันจะโดนใช้ไปซื้อเชียงชุนตลอดเวลาเป็นมือไม่รู้ซื้อเชี่ยงชุเป็นอะไรนอันดับหนึ่ง หน้าที่ประจำ คือมือซื้อเชี่ยงชุนเออมันก็จะเหมือนโกที่อืมก็จะต้องไปร้านแปะเออถ้าจะไปต้องไปซื้อของร้านแปะโกต้องไปซื้อกลับมาโกต้องไปหาแปะเออรออยู่แล้วอะไรว่าแบบเนี้ยไม่มีใครไปซื้อของร้านแปะให้สักทีเอะไรออเงี้ยก็น่ามันเป็นรักมันก็ ฟิลแบบทำซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่เขาเล่าคือเล่าสองคู่เนาะเล่าคู่โกแล้วก็เล่าอีกคู่หนึ่งอะไรเงี้ยอาชิกับกับกับกล้าก้ากล้าก้ากับอาชิมันมันก็เป็นการตอบกันและกันน่ะแล้วว่ามันไม่มีความรักของคู่ไหนที่มันสมบูรณ์แบบหรอกแต่ว่าเราดีใจกับทั้งสองคู่ที่เขาเจอคนรักที่ดีและความรักที่โคตรดีถูกมันคือดันแบบว่าความรักของคืออีกคู่หนึ่งต้องบอกว่ามันดันไปเป็นบทเรียนให้คู่หนึ่งได้เออมันยากมากนะถ้าเทียบย้อนไปปีตรงนู้นด้วยความยากอีกนะว่าการที่จะได้เรียนอยู่คนละมหาลัยการที่จะใดๆแล้วประคองไปได้จนถึงทะลุเนี่ยไม่ง่ายนะเว้ยคือการเข้ามหาลัยอ่ะมันต่างคนต่างไปมีเพื่อนใหม่อ่ะเออมีสังคมันยามใหม่มีกนะเว้ยอะไรใหม่มันไม่ได้เรียนวิชาเดียวกันแล้วอ่ะเห็นป่ะมหาลัยมันคืออืเอแยกอกันแบบฉีกเลยอ่ะคนหนึงเรียนหมอคนหนึงเรียนนิเทศอ่ะวิถีการใช้ชีวิตมันแตกต่างกันแต่ว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยเขาเจอคู่ของเขาอะเขาเจอความรักที่ดีแล้วมันดีจังเลยอ่ะแบบอืเรามพี่โกเราก็โตมากไม่คือน่าจะคือมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งอืมกับพี่โก อืมอีพิโกะที่วันๆเอาแต่ตื่นสายไม่ทำอะไรไปวิ่งอืมเล่นแต่ว่าพอโตปุ๊บไปอยู่กรุงเทพจัดแจงทำทุกอย่างห้องสะอาดสะอ้านอืม ตื่นตามเวลาเป็นคนปลุกโกสองด้วยซ้ำเออมันคือความรับผิดชอบโตที่เพิ่มขึ้นไงแล้วอ่มาตามะอายุแหละแล้วพอโตขึ้นเห็นไหมไม่แบบไม่แวดอะเอแล้วเอแล้วอวิธีเล่นของน้องคือดีด้วยที่เขาเปลี่ยนโลเคชั่นนึกออกปะแล้วพอือเหมือนกับพอมย้ายโลปุ๊บมันเป็นโลที่แบบเอ้ยโลนี้คือโตนะเพราะฉะนั้นน่ะน้องก็จะสามารถที่แบบทำให้เราเห็นแล้วมันเชื่อได้จริงๆว่าเขาโตแล้วอะไรเงี้ยวิธีโทนเสียงที่เล่นน่ะการเหินอืเสียงของน้องมอะมันไม่ไม่มีอ่ะมีเลยอืมกิริยาอาการตเออ ่างๆเนอะมันดูแล้วนิ่งมากนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นเดูวิธีออคิดอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นละเอียดขึ้นมันดูแล้วว่าอารมณ์ของเด็กมันซับซ้อนขึ้นมันไม่ใช่ว่าจะงอนจะโกรธจะอยากเล่นจะนู่นจะนี่อย่างแบบมันไม่ได้ตรงขนาดนั้นน่ะอืมันมี ม second thought อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยใช่เออถ้าเห็นชัดๆเลยคู่ของออออก้า อืมออก้ากับอาชีอะอืมตีกันตลอดเวลาเห็นไหมสุดท้ายก็แบบรักกันรักไงมันรักแต่ก็เอาตีจริงแค่กันน่ะนั้นแหละคือตีกันแล้วก็เออหันไปหยิบผ้าห่มมาห่มให้เขาแค่นั้นเลยใช่ปะอืมดูมันจะแบบแต่แบบความคิดเขามันซับซ้อนขึ้นมันไม่อืใช่แบบตีมกันแล้วงอนแล้วโกรอะไรแบบเนี้ยธแล้วเลิกไม่ใช่ เออไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือมันที่เห็นชัดๆนะอะไรอืมอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาน่ารักตรงที่เขาเล่นแบบจริงๆอ่ะปกติแล้วที่เรามักจะเห็นนะไอ้คู่ที่อยู่ด้วยกันนะมักจะตีกันแต่คู่เอที่อืห่างอกันนะมเขาจะตามใจกันแต่อัถูนเนี้ยกคู่ที่อยู่ด้วยกันน่ะไม่ตีแต่คู่ที่อยู่ห่างกันแล้วตีกันช่ำตีกันทุกวันคืออีกคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วเป็นแบบเนี้ยมันถือว่าโชคดีมากนะอืมคือต่างคนแต่ต่ามันดูห่างพยายามงเนาะ
จะมาคือมันดูข่าวห่างแต่ว่ามันต้องบอกว่าแอบรู้สึกดีนะในอืมสิ่งที่เขาทำให้เขาเรียกอะไรอะสัมพันธภาพชีวิตคู่เป็นแบบเนี้ยคือมันเพราะเรานึกสภาพดิว่าถ้าเกิดสมมุติสองคนอะอยู่ด้วยกันเรางี่แล้วตีเง่าใส่กันเนาะกันอะชีวิตจะเป็นไงวะมันอยู่ไม่คนหนึ่งได้เนาะคนเรียนนิเทศอะไม่โหดเท่าแล้วสอืมมาธิอืของหมอจะอมยู่ตรงไหน อืมอืมแต่แบบจริงมันก็สามารถที่จะเบลนให้จนเขารู้สึกได้ว่าขนาดไหนอะแล้วมันถึงจะโอเคแต่ว่ากว่าจะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันผ่านมา4 ปีนะจ๊ะเธอฉันดูในใช่จอฉันเหมือนอีจุกมันติดโบอ่ะ ใช่ เห็นปะโบจุกค่ะส้มเห็นเปล่าโบไม่ใช่ส้มค่ะรูปบนรูโบปบนโบผนังโบเธอค่ะสีส้มโบที่ติด ลักสีส้มค่ะเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ ไม่คือมันดีคือแล้วคือเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเวลามันเจอความรักดีๆแล้วเราไม่อยากจะทะเลาะหรือไม่อยากจะเสียเขาไปอ่ะอืมันก็น้อยมใจเล็กๆอยู่คนเดียวเราอยากแบบนั้นคืออยากนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็แต่เราเข้าใจเขาอ่ะเข้าใจอืคือมอาการเหล่านี้ต้องบอกว่ามันคือคนที่อยู่กันมานานมาก รักกันมากเออคือมันเหมือนกับคนที่ถ้าเรามองภาพมันเหมือนกับผู้ใหญ่เหมือนพ่อเหมือนแม่อะๆแล้วไม่ได้ที่แบบคิดแต่ตัวคือเองแต่งงานกันไปแล้วอะไรอยู่กันไปแล้วคือเรามองภาพเขามองภาพว่าโอเคอยู่ด้วยกันก็บาลานซ์ให้มันดีอืคือบางทีอะไรมที่ก็เอาปล่อยผ่านไปมันไม่คือรู้สึกว่า มีประโยชน์อะไรที่จะมาแบบใส่กันอ่ะคือด้วยวัยเนี้ยบางทีมันจะมีความแบบคิดถึงตัวเองเป็นเยอะนะตัวของตัวเอเว้ยคือแบบงอ่ะฉันอยากทำไมเรากลับมาแล้วเธอยังไม่กลับฉันอยากคุยกับเธอทำไมเธออะไรอย่างเงี้ยมันมีนะแต่เนี้ยคือมันมีแหละแต่เขาเลือกที่จะเข้าใจเลือกที่จะไม่เอพูดออกไปอ อืมแล้วตัวซึ่งมันตัวของโกสองเองเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจแล้วเขาก็อืพยายามจะชดเชมยเห็นปะคือกลับมาเขาก็จะมานอนกอดเขาก็จะมาหามาอ้อนอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้นะว่าเขาพยายามที่จะเขามีให้เท่าเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาแบบทำให้ได้อ่ะเขาพยายามที่สุดในสิ่งอืที่เขาจะทำได้มก็คือเวลามันถูกพาร์ทการเรียนคือมันไม่ได้เหมือนกับเรียนที่อื่นที่แบบว่าเรียนตามตารางเวลาแล้วจบก็จบอืมนี่เป็นอืปีถูกป่ะอยู่เวมรนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ขึ้นวอร์ดลาวอร์ดใดๆอีกเยอะแยะมากมายนี่ขนาดปีออกสี่นะแต่เช้านี่เหลืออีก2เลยนะเออนี่เหลืออีกคือนี่เพิ่งสองนะปี 4นะแล้วปี 5แล้ว ปี 6ไม่ชิบหายเลยเหรอ ถูกป่ะแต่พอเป็นปี 5 ปี 6มันอีกคนหนึ่งก็จะทำงานแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นไงคือด้วยความเอที่อ มันจะเป็นช่วงดิบอ่ะคือเรียนปี 4กับอีกคนหนึ่งเริ่มขึ้นชั้นคลินิกอ่ะ อืมเออคือตัวตัวของพี่โกอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมุมของการทำงานน่ะแต่ว่าตัวของโกสองที่ขึ้นคลินิกแล้วอ่ะมันจะเริ่มเห็นภาพผู้ใหญ่ที่เขาทำงานมากกว่าอะไรเงี้ยแต่อืพอเขาเห็นภาพมใกล้เคียงกันนะพอเขาไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็คงเข้าใจกันมันก็มากขึ้นมันก็ลงตัวเชื่อเถอือะเพราะว่าสองมคนมันมีใจที่จะบาลานซ์แต่เขาคุใชยกันแล้วไงว่า่มีอะไรก็ให้พูดกันแล้วแบบเออ โหฉากที่พี่โกเปิดประตูมาแล้วแบบยินดีด้วยกับบัณฑิตใหม่อ่ะคือแบบโอ้โหโอ้น้ำตาจะไหลจริง เนาะมันแบบมันคือความน่ารักที่แบบแฟนคนหนึ่งทำให้ได้อ่ะอืแล้วก็แบบเหมือนคือกับขอเขาแล้วเขาที่แบบเออเหมือนขอมาแล้วก็ทำให้จริงๆอ่ะใช่แล้วมันเขาทำตามสัญญาแล้วนะเแบบอืเออออมีอะไรพูดตรงๆแล้วเขาจะทำให้อืมแล้วเขากลับเร็วเห็นปะกลับเร็วกว่าพี่โกเออีกอแล้วปราเราศจากรู้สึกว่าการชี5 โมงวิตใหม่อืมันมเป็นคือเราว่าเราในอีพีเนี้ยเราทำให้เรากลับไปคิดถึงตัวเองในสมัยเรียนมหาลัยอ่ะยุคที่มันไม่ได้มีโซเชียลขนาดเนี้ยเราอยากทำอะไรให้ใครอ่ะก็คือทำเพื่อเขาไม่ได้ทำเพื่อรูปถ่ายอ่ะไม่เอได้ทำเพื่อแบอบจะถ่ายคอนเทนต์ให้ใครดูอ่ะแต่เราอืทำเพื่อทั้มงหมดเนี้ยสองเพื่อให้คนรู้คนคนเนี้ยกันเองเห็นคนเดียวอ่ะ เออไม่ได้ต้องการจะประกาศให้โลกรู้อะไรทั้งนั้นอ่ะถูกมันมันด้วยเทคโนโลยีตอนนั้นด้วยแหละอืมโทรศัพท์มันไม่แล้วฟีลลิ่งยังไม่ได้เป็นมันต่างสมาร์ทโฟไม่นด้วยเอาจริงๆคือความรู้สึกนะตรงนั้นมันคือโฟกัสอยู่ที่1 ต่อ 1มันใช่ไม่มีอืท็อปิกแล้วมเราไม่ได้ต้องการเอนเกจใดๆแต่อืมมันใช่คือความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่จะทำให้รู้สึกว่านี่แหละนี่คือสิ่งที่พยายามตั้งใจทำแทบตายห่าอืมเออดีอ่ะโคตรชอบน่ารักเลยแบบโคตรธงเขียวทั้งคู่เลยอ่ะเออเนาะมันเห็นคดีวามรักดีดีๆแล้วอิจฉาแล้วก็จริงคู่ที่ตีจริงกันก็
มันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะเอาจริงๆโหประคับประคองรักทางไกลมาได้4 ปีมันคือคำว่ารักคำเดียวจริงๆอ่ะโอ้อืมแล้วมันแอแต่บรู้สึกนะแบบมึงคิดดูซิแบบว่ากว่าจะเจอก็ยากอยู่แล้วเจอยังตีกันอีกเข้าใจอารมณ์นะเออแต่มันรู้สึกดีแต่กล้าพูดว่าไม่เคยรู้สึกว่าห่างกับอาชิเลยเออก็คือตีกันตลอดก็คืออยู่กันตลอดใช่แล้วเมื่อก่อนนะคือถ้าจะเทคมาด่ายาวขนาดนั้นนะบางทีมันต้องส่ง3 ข้อความนะคะเก้าโตบาทนะครับ 9 บาทนะคะ ไม่เป็นไรรวยค่ะ รวยเทคได้วีนวีนแฟนเฉ่ออแต่ว่าแอบเสียดายอย่างหนึ่งำคือถ้าว่ามีน่าจะครบเลยนั่นคือต้นเซเลเติ้ลอ๋ออยากเห็นว่าเติ้ลเป็นยังไงอะไรอย่างตอนนี้เงี้ยคือบางทีเนาะก็แบบกลับมาเจอกันหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยแบบอืมเออมางานฉลองนี้อะไรอย่างนี้อืแต่ก็อ่ะมแต่ก็เข้าใจได้ว่าว่าเรื่องเขาเล่าไม่ใช่เรื่องเขาเล่าด้วยแก๊งนี้ไงแก๊งนี้อืมอย่างเงี้ยเออมันก็เลยอาจรับปริญญาแก๊งนี้5 คนแม่แฮปปี้อืมอืมแล้วคือป้าชอบฉากที่นอนน่ะ อืมันมไม่สลัตอนสุดบที่กันท้ายใช่ไหมนอนน่ะเอทั้งที่อจเหมือนเดิมริงๆแล้วไอ้2 โกมันนอนด้วยกันได้นะแต่ว่าเขาเลือกที่เอจะแบบอนอนที่เดิมเว้ยมันจริงอ่ะมันโคตรจริงเลยแล้วมันเพราะคือฟังก์ชันนี้เนี่ยที่ใครที่มันเออถ้ามันยิ่งลงตรงนี้คือทำให้เรา ที่กูไม่มันยิ่งทำให้เราเห็นว่าอีเด็กที่วิ่งซนวันนั้นนะที่มันยังไงมันก็ยังเป็นเด็กแม้แต่มันโตในสายตาเราอือ่ะมคือถูด้วยความกที่เขาใช้คือเรื่องเนี้ยด้วยความนักแสดงเป็นแคสเดิมแต่เราลองอืจินตนาการมสิไอเด็กตัวกระเปียกวันนั้นน่ะวันเนี้ยขามันเลยบอกกันหมดแล้วอ่ะนึกออกเอปะคือถ้าอเป็นใช่ชีวิตจริงอ่ะนึกว่าใช่วันเฮ้ยนั้นที่มันมานอนด้วยกันในบ้านมีหนังสือการ์ตูนอะไรตอืมอนเนี้ยชุดคุยมันวางอยู่เหนือหัวมันแล้วเออมันโหมันแล้วภูมิใจมันก็ยังนเนาะ อนด้วยผ้าห่มผืนเดียวกันอืม เนี่ย มันมันดีคือมันเห็นแล้วว่ามันไม่ได้โตไงเออน้ำตาซึมเลยอ่ะคือมันก็ก็จะบอกว่ามันจะออกเป็นลักษณะที่เราจะพูดเสมอแหละว่าถ้าเรามองในฐานะผู้ใหญ่อืมมันก็คือเด็กในสายตาเราเสมอถูกต้องมันก็เหมือนกับพ่อกับแม่จริงเราที่เรามองยังไงมึงจะแก่แค่ไหนมึงก็ยังเป็นเด็กในพี่สายตาเขาเสมอก็ดูดิอยู่พี่กรุงเทพอ่ะพี่มาโตพี่เชียวแก่แล้วแต่ละคนเอพอกอลับมาบ้านปุ๊บเหมือนเด็กเลทุกคย รั้งไป ไปเล่นทะเลกันอย่างกับเด็กอ่ะเออือมมีโกสองกับโตอยู่คนเดียวเออเฮ้ยแต่ชอบนะชอบซีนที่โกสองกับออก้านั่งคุออยกันนะ ก้าเออดูแบบเมะเขานั่งคุยกันว่ะเขานั่งปรับทุกข์กันส่วนเคสเล่นทะเลกันอยู่เออเอ็นดูเพราะเคสไม่โตค่ะเออเคสยังค่ะเด็กโอ้ยแล้วแบบนี้โอ้ยใส่เข้าตาโกนใส่หนูลูกว่าที่อาชิคุณหมอนะข้างๆค่ะเดี๋ยวต้องหาแล้วหมอนะคะทรายเข้าตามไม่ต้องหาหมอหาแฟนค่ะถูกอืค่ะแฟนจะมเขี่ยร์ให้เองโดยอัตโนมัติค่ะอืมอาชีก็จะบอกว่าไม่มีละสิฉันน่ะเล็งไม่มันของมีฉันมาตั้งนาค่ะนแล้วเอทีมอเคะหัวแถวมาตั้งนานแล้วค่ะยาอาชิอ่ะเออตั้งแต่ไปสอยเสื้อในร้านละอืมเบลล่าชีเล็งมาตั้งแต่แรกชีเล็งมาชีเลิศแล้วเป็นไงล่ะนานแล้วเลงแล้วก็อยู่ตลอดไหมล่ะกี่ปีอืแล้วล่ะมเล็งแล้วไม่พลามดเป้าด้วยสี่นะคะนะจ๊ะมสี่เออ เออชาติย้าแต่ไหนแต่ไรยห้องมานะจ๊ะหาเขานะคะเออเออให้นี่รู้สักล่ะบ้างนี่แหละแล้วก็ไม่รู้สิพอเอาจริงคือไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้อะเพราะรู้สึกว่ามันมันสมบูรณ์สมอ่ะมันบูรณ์ละสมบูรณ์แล้วมันบริบูรณ์ด้วยตัวมันเองแล้วก็ถ้าถามว่าถ้าวันหนึ่งเรากลับมานั่งดูซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ EP 1ใหม่อ่ะมันก็ยังดูได้แล้วมันก็ยังคงคิดถึงเหมือนเดิมมันจริงก็ยังทำให้เรากลับไปได้กลิ่นต่างจังหวัดเหมือนเดิม ได้กินยุค90เหมือนเดิมคือคือพวกไม่มีบันดอมของตัวเองไม่เข้าใจหรอกก็ไม่มีอะไม่คือเวลาเรากลับบ้านต่างจังหวัดอะกลิ่นต่างจังกลิ่นของมัน
จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกลิ่นที่เรากลับมากรุงเทพมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเว้ยกลิ่นไอธรรมชาติมันคนละกกลิ่นลิ่นอายกลิ่นมันจะอายมันจะสัมผัสควาเอเหมือนเวลาอเหมือนเวลาเราไปต่างประเทศอะไปญี่ปุ่นอ่ะมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนึกออกปะคือมันจะมีกลิ่นแบบของมันอ่ะซึ่งเออคนเด็กต่างจังหวัดอะมันจะรู้สึกได้ว่าเนี่ยมันคือกลิ่นกรุงเทพอ่ะมันอธิบายไม่ถูกแต่เนี่ยคือกลิ่นกรุงเทพกรุงเทพมันจะมีความแบบเร่งรีบความวุ่นวายมันจะมีกลิ่นอะไรควันควันประมาณอย่างเงี้ยหน่อยอะไรสักอย่างเงี้ยจะมี ควันควันอืมมันจะมีกลิ่นของมันจะมีพอกลิ่นแอกับต่างจังหร์วัดจะแบบจะมีกลิ่นสโลร้านกาแฟไลฟ์เออแต่จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งอะไรเงี้ยกลิ่นลธรรมชามกลิ่นติชากลิ่นดิอืมนกลิ่นอะไรมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งอ่ะกูก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นควันกลิ่นแอร์กลิ่นกาแฟที่มันแบบอ้วนๆกันอยู่อะไรเงี้ยนึกออกปะประมาณนั้นแล้ววันนี้ที่ต้องชมเลยก็คือรู้สึกว่าหาโลดีพร็อพดี มันดีไม่ได้แบบดีจริงมันไม่ได้แบบใช่100%แต่มันใช่มันคิดถึงได้อืมมันจะไปคือการหาตึกจากไหนให้การเก่าไปขนาดนั้นมันก็ไม่มีหรอกห้องพักเก่ามีสอืภาพมคือคอนโดเก่าที่เป็นอพาร์ตเมนต์เก่ามีแต่แบบมันก็อืมทำให้ฟีลได้จริงๆอ่ะใช่ว่ามันประมาณนี้แหละเออเพราะว่าเมื่อก่อนนะคอนโดเก่าๆมันห้องใหญ่จริงๆสเปซอะไรเงี้ยคือ40 กว่าไง ใช่เออมันมียังไงก็ต้องมีแบบโซนนอนโซนโต๊ะกินข้าวโซนห้องน้อืมแล้วำมันวิธีไม่ใช่แบบว่าเอาทุกอย่างยัดเข้าไปอยู่ในสี่เหลี่ยมแค่นั้นไงแล้ววิธีการใช้เฟอร์นิเจอร์จะเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเออเงี้ยมันแบบอะไรมันถูอย่างเงี้ยกอะมันแบบนี่ล่ะ ถูกต้องมันยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ฟิลโซฟาเนาะเมื่อก่อนเนาะถูกยังไม่ค่อยอืมเออมันคือเก้าอี้โต๊ะกินข้าวเอามานั่งทำการบ้านเออมันยังแบบนั้นมันยังเป็นเออโต๊ะเข้ามันจะไม่มีมุกอยู่เก้าอี้แบบไม่มีเก้าอี้ออฟฟิศที่แบบมีลูกล้อไม่ใช่เออแล้ววิธีแบบการวางโต๊ะอ่านหนังสือมันก็จะวางอย่างนั้นอ่ะมันจะยังข้าไม่ได้มีพงเตียงร็อพกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเท่าไหร่ไม่มีอืมชั้นวางหนังสือก็ถ้าไม่มีก็แค่เรียงขึ้นไปเฉยๆเพราะมันห้องเช่าเออเออมันน่าไม่ใช่บ้านรักน่ารักเออพร็อพดีบรรยากาศดีอิ่มสมบูรณ์คุ้มสจริงสมบูรณ์มบูรณ์ สมบูสมบูรณ์รณ์ในตัวเองเนาะก็ฝากด้วยสำหรับใครที่ไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับสามารถกลับไปย้อนดูได้ตั้งแต่ EP 1เลยล่ะจะทำให้คุณแบบได้มีความสุขแล้วก็มาเลี้ยงแก๊งนี้ไปด้วยกันเห็นเขาถูประสบความจริงสำเร็จไปด้วยกันลอภูมิใจงมาแบบเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหน้าจอดูเธอนี่แหละมันคือความรู้ถูกสึกภูมิใจแบบนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามเนาะอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับวันนี้ Final EP แล้วก็ เฝ้ารอผลงานต่อไปของเด็กๆนะครับแล้วก็ของคุณนิวด้วยเนาะที่จะมีเร็วๆนี้นะครับใช่โอเคครับวันนี้พวกเรา3 คนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับคอนเทนต์หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีครับบบ๊าบายย